คนจำโพสต์นี้กันได้ไหมที่เพชรเคยลองรีวิวไปมูได้แดงขอคู่แล้วผลตอบรับมันดีมากคนแชร์คนเซฟกันถล่มทลายออเดอร์ที่เพชรขอไปท่านแอปพรูฟมาสักพักแล้วแต่เพชรอะค่ะงานยุ่งมากเลยยังไม่มีโอกาสได้กลับไปขอบคุณท่านที่ทำให้คำขอของเพชรเป็นจริงและตอนนี้นะคะเพชรก็อยู่ที่สนามบินเรากำลังจะบินไปสิงคโปร์กันเน่นี่ก็ไม่แบ่งก็ได้นะทำคะแนนนี่ลูกวัดนี้แหละที่ลูกต้องมาเขาศักดิ์สิทธิ์มากเรื่องได้แดงแล้วฉันตรงใจเธอปะเพชรก็จะพาออเดอร์ที่ทันมอบให้นะคะไปตั้งแต่วันที่ได้พบเธอก็ไม่มีดอกไม้ใดที่เจอที่ไปขอบคุณด้วยเลยออเดอร์เธอเป็นออเดอร์คือทริปเนี้ยที่ต้องเป็นสิงคโปร์อ่ะนอกจากว่าเพจอยากจะกลับไปขอบคุณที่วัดเยี่ยไฮชิงแล้วต่างอ่ะเคยอยู่สิงคโปร์มานานเนอะเธออยู่มากี่ปีนะ4 ปีก็คือเธอไปทำอะไรอ่ะก็คือเราเรียนจบโทใช่ป่ะแล้วเราก็สมัครงานแล้วก็ทำงานที่สิงคโปร์คืออยู่ทีมที่เขาเบสในสิงคโปร์แหละก็ทริปเนี้ยเพจก็เลยว่าจะให้ต่างอ่ะเป็นคนพาเพจเที่ยวเธอจะพาเราไปย้อนรอยเปล่าที่เธอเคยพาเราไปเดทนู่นนี่นั่นอ่ะได้เดี๋ยวพาไปดูว่ามีสปอตไหนน่าสนใจบ้างก็ใครที่เข้ามาทุกคนฝากกด subscribe ให้ช่องไปดูด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะคะเราจะได้ถึง 300,000 ซับแล้วเดี๋ยวเจอกันสิงคโปร์ค่ะเย้ I can't believe someone like me is here with somebody like you There's something about you and I know why So perfect เช้าแล้วค่ะทุกคนวันนี้สิงคโปร์ต้อนรับเราดีมากๆอากาศแจ่มใสสุดๆเลยค่ะแล้วก็ทริปนี้นะคะเป็นการมาเที่ยวที่คุ้มมากๆค่ะเพราะเพจใช้แอป trip.com ในการจองตั๋วเครื่องบินแล้วก็ที่พักเลยบอกเลยว่าเป็นแอปท่องเที่ยวที่ครบจบในที่เดียวจริงๆเวลาเพจจะจองทริปเราต้องคำนึงถึงความคุ้มค่าเป็นหลักซึ่งแอป trip.com เนี่ยตอบโจทย์มากๆและถ้าเพื่อนๆมีแผนนะคะเพจแนะนำแอป trip.com เลยเขาจองได้ทั้งเที่ยวบินที่พักรถไฟรถเช่าตั๋วเข้าที่ท่องเที่ยวต่างๆยิ่งจองตอนเนี้ยเพจบอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยอยากชวนทุกคนเนี่ยไปเปิดสัมผัสเที่ยว6กับ6มหาคุ้มที่แอป trip.com ด้วยกันนี่เลยเครื่องรางมหาคุ้ม6เด้งพกไว้แล้วอุ่นใจทริปคุ้มชัวร์เพอร์เฟกต์สำหรับนักเดินทางสายคุ้มเดี๋ยวเพจจะเล่าให้ฟังไปทีละคุ้มนะคะคุ้มที่1คุ้มดีลบอกเลยว่าดีลบนแอป trip.com เยอะเวอร์และราคาดีมากมีโค้ดส่วนลดคุ้มๆแล้วก็แคมเปญเยอะแยะเลยอย่างดับเบิลดิจิตเช่น4 4 5 5กับ Payday คุ้มๆทั้งนั้นคุ้มที่2คุ้มทริปคอยรับทริปคอยทุกการจองไม่มีขั้นต่ำสามารถนำมาใช้แทนเงินสดเป็นส่วนลดการจองครั้งต่อไปได้และใช้ได้ไม่จำกัดนะคะมีเท่าไหร่ใช้ได้เท่านั้นเลยยิ่งสะสมเยอะก็ยิ่งคุ้มกันยาวๆคุ้มที่3คุ้มพรีเมียมใครที่เป็นเมมเบอร์ระดับ Platinum Diamond และ Diamond Plus ได้สิทธิ์นั่งเล้าสนามบินฟรีสูงสุดถึงปีละ3ครั้งแถมยังมีหลายเล้าให้เลือกทั่วโลกจะเที่ยวที่ไหนก็คุ้มฟินได้คุ้มที่4คุ้มตรงปกเป็นคุ้มที่ถูกใจเพจที่สุดเพราะราคาบนหน้าแอป trip.com ตรงปกไม่จกตาราคาเน็ตไม่มีค่าธรรมเนียมและจองตั๋วเครื่องบินไม่มีชาร์จค่าบัตรเครดิต 3% อุ่นใจได้เลยว่าคุ้มชัวร์คุ้มที่5คุ้มดูแลมี customer service คุยภาษาไทยกับเราได้24ชั่วโมงเลยแถมยังติดต่อทั้งเร็วทั้งง่ายได้หลายช่องทางอยู่ต่างประเทศก็โทรอินเทอร์เน็ตได้ค่ะบอกเลยว่าอุ่นใจทุกการเดินทางทั่วโลกจริงๆและสุดท้ายคุ้มแพ็คคู่จองเที่ยวบินพร้อมที่พักได้ส่วนลดเพิ่มออนท็อปไปอีกและที่ดีมากๆเลยนะคะคือระยะการจองเครื่องบินและที่พักเนี่ยเราสามารถยืดหยุ่นได้อย่างเช่นถ้าเราจองตั๋วเครื่องบินวันที่ 1-5 เราสามารถจองที่พักวันที่ 1-3 ได้และก็ยังได้ส่วนลดเหมือนเดิมค่ะบอกเลยว่าคุ้มขนาดเนี้ยพลาดไม่ได้แล้วเพื่อนๆที่กำลังจะมีแพลนไปเที่ยวรีบโหลดแอป trip.com แล้วจองด่วนรับรองอุ่นใจได้ว่าคุ้มชัวร์และใครที่อยากเที่ยวแต่กลัวลางานไม่ได้ต้องนี่เลยค่ะโหลดแอป trip.com มาเสกคาถาลาเที่ยวง่ายๆไปด้วยกันค่ะสัมผัสเที่ยว6มหาคุ้มแค่เราถูต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะคะนี่ร่วมเสกคาถาขอลาเที่ยวจงตั้งจิตคิดถึงการลาเที่ยวถูกภาวนาลาเที่ยวบัดเดี๋ยวนี้สิงคโปร์โอเคแน่นอนเลยค่ะทุกคนหัวหน้าแอปทุกชัวร์คุ้มจุกๆต่างๆพร้อมยัง
ปะเดี๋ยวเราจะออกไปเที่ยวสิงคโปร์กันแล้วค่ะทุกคน เย้ เป็นไงหลังจากไม่ได้กลับมา 4 ปีแน่ ไม่ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่ดีกว่าเอาไว้ อยากรู้ว่าแบบชีวิตที่นี่กับกรุงเทพต่างกันไหม ต่างเรารู้สึกว่าเสาร์อาทิตย์คนก็ออกกำลังกายกันเยอะนะ ทุกคนก็แบบปั่นจักรยานแล้วก็เข้าร้านรันช์กันอะไรเงี้ย จริงเหมือนเป็น culture ที่นี่เลยว่าตอนเช้าออกกำลังกาย เป็น community เสร็จแล้วก็คือหาร้านกาแฟร้านอาหาร ใช่ เข้ากัน อีกอันนึงเราว่าคือไปพวกเดินสวนมันอาจจะหน้าตาเหมือนเดิมๆนะแต่คือมันเป็นสีเขียวที่แบบว่าเราไม่ได้เห็นในกรุงเทพบ่อยๆอ่ะอันสุดท้ายคือเราว่าอยู่ที่เนี่ยจะทำ4 อย่าง 5 อย่างในวันเดียวอ่ะทำได้ เพราะว่ารถไม่ติด โอเคเดี๋ยวไปวัดกันใช่ไหม ใช่ เย่ไฮชิงใครอยากมีคู่ดูไว้ให้ดีนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูวิธีการขอคู่ได้แดงข้างในเดี๋ยวไปถามลุงเลยไปเจอกันที่วัดค่ะ For the first time in ages, I wake up and don't คือปี hate it. ก่อนปี 2 ปีที่แล้วที่เพชรมาสิงคโปร์บินมากินเซดิกโกเล่อะจริงๆก็มาหาตังค์นี่แหละ แต่ว่ารู้สึกว่าถ้ามาเฉยๆอะมาหาตังค์เฉยๆเฮ้ยมันมาแล้วมันต้องได้อะไรมากกว่านั้นแบบว่าเราคนได้ทำงานด้วยเราก็เลยคิดว่าโอเคงั้นบินมากินเซดิกโกเล่ละกันนะคะ ก็เป็นร้านเพสทรีชื่อดังจากฝรั่งเศสก็คือชื่อร้านก็คือชื่อเชฟเลยดังมากๆนะตอนนั้นก็มาถึงก็คือแลนด์ปั๊บนั่ง Grab มาที่ร้านเลยบอกขอกินเพราะว่าคิวเขาเต็มไปนานมาก แต่ว่าวันแรกที่เขาเปิดอ่ะเขาไม่ได้จำกัดจำนวน คนก็เลยซื้อกันแบบโอ้โหครัวซอง50 ชิ้นอะไรเงี้ยแล้วคนนั่งหลังก็รอไปดิวันนั้นที่เรามาเขาก็เลยเปลี่ยนใหม่ว่าให้ซื้อได้แค่คนละ1 ชิ้น แล้วตอนนั้นตีเนี่ยก็เลยหิ้วกลับมาที่ไทยให้เราตีไม่ได้กินใช่ปะ ไม่ได้กินทำคะแนนป่ะตอนนั้น ไม่รู้คิดเอาเอง ตอนนี้ยังอยู่ที่ออชาร์ดเนอะแต่เราอยู่ที่ตึกไหนกันนะ วิสมาอาร์เทรียอยู่ระหว่างห้างนีแอนซิตี้กับไอออนออชาร์ด ก็คือติดกับรถไฟฟ้า ใช่ เลยเนอะนี่ ก็ ก็ จะ อ มี ยู่ชั้นเดียวกับรถไฟฟ้า เราก็จะมากินเหยาเธออธิบายให้ฟังหน่อยสิ ว่า ที่ปกติที่เวลาเราดูเลขที่อ่ะ อ๋อ ที่เนี่ยที่มันดียังไงนะ คือที่เนี่ยระบบการจะหาสถานที่ต่างๆว่ามันหาง่ายมาก หนึ่งคือถ้าเราต้องการจะไปที่ไหนใช่ปะ อืม เราไม่ต้องพิมพ์ชื่อทั้งหมดก็ได้ อืม เวลาจะกด Grab อย่างเงี้ยกดแค่เลขไปรษณีย์เพราะว่าทุกตึกมีเลขไปรษณีย์เป็นของตัวเอง คือเลขไปร นะ ษณีย์เหมือนบ้านเลขที่อย่างเงี้ยเหรอ คล้ายๆ แต่ว่าเลขข้างหลังอ่ะคือแค่พิมพ์เข้าไปอ่ะมันขึ้นหมดเลย ไม่ว่าจะกรอกเอกสารอะไรก็แล้วแต่ก็คือพิมพ์แค่เลขตรงเนี้ย อืม ก็คือขึ้นเลยเพราะฉะนั้นกด Grab อ่ะแทนที่ต้องพิมพ์ว่าสยามพารากอนถนนพระราม 1นู่นนี่นั่นใช่กดแค่เลขไปรษณีย์อ่ะมันก็จะขึ้นเลย อันที่ 2 คือเวลาที่เราไปถึงห้างใช่ป่ะเพื่อที่จะให้หาเจอเร็วขึ้นอ่ะทุกร้านเวลาเสิร์ชใน Google อ่ะมันจะมีขึ้นว่าชั้นอะไร อืม แล้วก็มีขึ้นเลขยูนิตด้วย มันก็จะมาเขียนอย่างเงี้ย อย่างเหยาๆคือ B164 ใช่งั้นข้างๆเขาก็จะเป็น 65 หรือ 63 อะไรเงี้ย คือเราเข้ามาถึงปุ๊บเราจะรู้แล้วว่าประตูที่เราเข้ามา ร้านที่เราอยู่อ่ะเบอร์อะไร แล้วเราจะต้องเดินไปทางไหน อืมเป็นไงจ๊ะ อร่อยเหมือนเดิม ข้างนอกนี่มันคือซอสเฟรโรป่ะ ไม่ใช่ช็อกโกแลต มันเหมือนเฟรโรเลยเธ เหร อ อ เออ แล้วเราชอบชิปอคอยคริสมากที่มันเป็นชิปอคอยเอามาบดแล้วก็ผลไม้ตัดรสหน่อยเพอร์เฟกต์7 สิงคโปร์ดอลลาร์นะคะถ้วยนี้ 넌 내게 오는 그날 I say 좀 อืม ที่นี่ต้องชิดซ้ายนะครับ ออชาร์ดเราอยู่สถานีไปมารีนาเซาท์เพียร์เดี๋ยวเราจะไปรัฟเฟิลเพลส เรามีนัดนะครับกับคุณป้าสเตซี่ คื ใน อใคร สถานี MRT เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเจอคุณป้าสเตซี่หรือเปล่า คือต่างอะ มาสิงคโปร์มาเพชรมาสิงคโปร์ไม่รู้กี่ครั้งต้องให้มาเจอป้าสเตซี่ตลอด พูดทุกครั้ง ให้ใส่แว่นนั้นเหมือนเลยนะ เหมือนป้าสเตซี่ ใช่ ฉันเนี่ยนะเหมือนป้าสเตซี่นี่เจอแล้วใช่ไหมนี่ใช่ไหม ใช่ ป้าสเตซี่ นี่ stand up Stacy มันเหมือนฉันยังไงก่อน ก็ผมบอกเราคือเบนนี่ ทำไมของเธอดูน่ารักจังแล้วทำไมฉัน นี่ไง เบนนี่ ประตูปิดแล้ว มา
ถึงแล้ว เย่ไทชิงเป็นเหมือนวัดเล็กๆ อยู่ใจกลาง CBD เนอะ ใช่ ก็คือรอบๆนี้ก็จะเป็นตึกออฟฟิศสำนักงานหมดเลย ซึ่งตึกที่เราทำงานก็คือเดินไปแค่ประมาณ2 บล็อกเองอะ ใกล้มาก เธอมาบ่อยมากเลยใช่ไหมวัดนี้ ก็ตอนที่เรียนจบแล้วกำลังแบบสมัครงานอะไรเงี้ยเราก็มาไหว้วันนี้แหละขอเรื่องงานอะไรเงี้ยคือข้างในเขาจะมีเทพเจ้าหลากหลายมาก ก็มีทั้งเทพเจ้าแห่งความรักโชคลาภหน้าที่การงานการเดินทางอะไรเงี้ยเดินทางจะอยู่ทางซ้าย ตอนนั้นโสดแล้วก็มาคนเดียวใช่ไหม แล้วจำได้เลยว่าพี่แป๋วก็ทักมาบอกว่าลูกวัดนี้แหละที่ลูกต้องมาเขาศักดิ์สิทธิ์มากเรื่องได้ายแดงคือได้ายแดงปกติที่เราได้ยินเรื่องของคู่จะเป็นฮ่องกงกับไต้หวัน เราไม่เคยรู้ว่าที่สิงคโปร์มีแล้วเราก็มาตอนนั้นเอาจริงๆ เราไม่ได้คิดอะไร เพราะเราก็รู้สึกว่าเราว่างพอดีเราก็เลยมาจำได้ว่าเข้าไปถึงข้างในพอเขารู้ว่าพูดภาษาไทยปั๊บอะมันมีอยู่อย่างเดียวเลยคนไทยมาที่นี่มาขอพูดจ้ามีอยู่อย่างเดียว คุณลุงก็คือจัดแจงให้ทุกอย่างรวดเร็วมากแล้วก็ให้ลูกอม2 เม็ดจำไม่ได้อะว่าขออะไรคือเขาก็พูดว่าอยากได้แบบไหนก็ให้พูดไป แต่จำได้คิดว่านะพูดแค่ว่าแบบอยากให้ได้คนที่เหมือนแบบเป็นคนดีสินเสมอกันอะไรแบบนี้แล้วก็ลืมเรื่องนี้ไปเลยนะทุกคนลืมไปเลย แล้วก็เหมือนมีหลายเหตุการณ์มีหลายอย่างมากเกิดขึ้นจนสุดท้ายได้มาเจอหนุ่มคนนี้แล้ววันหนึ่งที่เราอยู่ที่สิงคโปร์กันหนุ่มก็บอกว่ามีวัดหนึ่งใช่ไหมที่อยู่ใกล้ออฟฟิศที่เราชอบมาไหว้บ่อยๆก็คือวัดนี้แล้วพอมันเพชรมาถึงก็แม่งเฮ้ยวัดที่เราเคยมาขอนี่หว่าเดี๋ยวนี้มันคือเดสตินีกันแน่เนี่ยเราก็เลยปึ้งโพสต์นั้นขึ้นไปทุกคนโหโพสต์แตกเลยอ่ะวันนี้ก็เลยมาขอบคุณที่วัดนี้ด้วยกันค่ะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือความตั้งใจแต่ก็เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตค่ะไหนๆทุกคนเนี่ยคอมเมนต์กันเยอะเหลือเกินว่าคุณต่างพูดดีคุณต่างมีความรู้อ่ะคุณต่างเล่าเรื่องวัดเร็วจ้ะใจเย็นดิอย่าเพิ่ง คุณต่างยังอ่านไม่จบก็ขอให้ไกด์ทำกันบ้านแป๊บหนึ่งนะคะ A few moments later มาค่ะไกด์พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้ว กระเป๋าก่อน ก็คือว่าวัดเย่ไห่ชิงเนี่ยเดิมเขาไม่ได้ใช้ชื่อว่าเย่ไห่ชิงนะมีชื่ออื่นมาก่อนหน้านี้ที่เราเห็นมี2 ประตูทางเข้าเนี่ยเพราะว่าเดิมทีแล้วอ่ะเป็น2 วัดเล็กๆที่ค่อยมาเมิร์จกันหรือมารวมตัวกันแต่ว่าวัดอันแรกเนี่ยคือฝั่งซ้ายเป็นวัดที่ถูกสร้างขึ้นมาตอนที่คนจีนอพยพมาจากโซนทางใต้นะแบบซานโถคนแต้จิ๋วอะไรเงี้ยอพยพมาถึงแล้วรู้สึกว่าแบบมาทางเรือมาถึงแล้วปลอดภัยดีก็เลยสร้างวัดนี้หมาจูกับเทพเจ้าแห่งแบบการเดินทางที่ปลอดภัยอะไรอย่างนี้ก็คือบ้านพวกเราบรรพบุรุษพวกเราที่แล้วว่ามันเป็นแบบมันเป็นเรื่องราวแบบเดียวกันของการเกิดแบบหมาจูใช่ไหมเสร็จแล้วก็มีวัดทางขวาคือฝั่งนี้โผล่ขึ้นมาทีหลังตั้งขึ้นมาทีหลังอะไรเงี้ยที่เกี่ยวข้องกับชาวแต้จิ๋วในสิงคโปร์เหมือนกันแล้วก็2 วัดนี้พอมาควบรวมเป็นวัดเดียวกันเนี่ยก็ถูกบริหารจัดการโดยกงสีที่ชื่อว่างีแอนหรือคนที่เป็นเจ้าของตึกงีแอนซิตี้ตรงนั้นแหละเพราะฉะนั้นเวลาไหว้มาถึงตรงนี้ก็หยิบธูป9 ดอกตรงนี้เลยโอเคขวามือตามมาครับมีธูปฟรีนะคะตรงนี้ฟรีจอร์จสติ๊กหยิบให้หน่อยจ้าก็คือที3 ดอกเนี่ยก็คือไหว้เทียนโกงส่วนเทียนชานตี้แล้วก็เทียนโหโอเคไปจุดธูปใช่ไหมจ๊ะใช่ครับสปอตแรกนะครับก็คือหันหน้าออกแล้วให้อยู่ฝั่งซ้ายของวัดแล้วเราก็จะไหว้ฟ้าดินถอดหมวกด้วยอันนี้ก็คือ3 ดอกปักตรงนี้เนาะ3 ดอกนี่นะคะทุกคนด้านข้างตรงนี้เลย3 ดอกปักลงไปค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปไหว้ข้างในฝั่งขวาก่อนนะคือหันหน้าเข้าวัดอยู่ฝั่งขวาก่อนเข้าไปไหว้ข้างในเมื่อก่อนเขาให้ปักธูปข้างในได้แต่เดี๋ยวนี้ไม่ให้แล้วก็คือไหว้เสร็จกลับมาปักที่เดิม3 ดอกโอเคก็คือข้างในเขาไม่ให้ถ่ายเนาะใช่เดี๋ยวขอตัวเข้าไปไหว้แป๊บนึงแล้วออกมาค่ะ A few moments later เสร็จแล้วพอเราไหว้เสร็จปุ๊บปักข้างนอก3 ดอกใช่ปะเราก็จะเดินทะลุตรงนี้ทะลุประตูตรงนี้เนาะทะลุทางเชื่อมจากซีกขวาไปซีกซ้ายส่วนด้ายแดงอยู่ข้างในตรงนั้นนะคะเทพเจ้าแห่งความรักเป็นองค์อยู่ด้านขวามือมีด้ายแดงวางอยู่มีข้ามมาอีกฝั่งข้างในก็ถ่ายไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวเราจะขอถ่ายแค่ตรงนี้ฝั่งนี้ก็จะมีแบบเทพเจ้าเยอะเลยมีแบบเทพเจ้าเสือใช่ไหมกวนอูกวนอิมอะไรเงี้ยคือ
อยู่ฝั่งนี้เยอะแล้วก็องค์หลักก็คือหมาจู่ อ่า คือเรื่องของการเดินทาง ถ้าใครที่ต้องเดินทางบ่อยๆอะไรเงี้ยแบบทำงานระหว่างประเทศ เอ้ยฉันก็เหมาะเลยสิ มาไหว้อาจจะขอว่าให้ได้เดินทางบ่อยๆก็ได้นะเราว่า ขอให้เดินทางบ่อยๆราบลื่นสมูท เสร็จแล้วเดี๋ยวพอเสร็จตรงนี้ใช่ไหมก็เดินออกฝั่งนี้แล้วไปปัก ด้านหน้า ใช่แล้วเดี๋ยวได้แดงค่อย โอเค อันนี้ก็คือบางคนที่มาไหว้เทพเจ้าแห่งความรักใช่ปะก็จะเขาจะให้ได้แดงมา แล้วคุณลุงเขาก็จะบอกว่าให้บอกสเปคไปเลย จริงก็คล้ายๆกับไปพระแม่ลักษมีปะ อืม ที่หลายๆคนบอกว่าเอาแล็ปท็อปไปเปิด เป็น เขี เด็ ยน กอะไร มา เงี้ย เลย แต่ว่าไม่ต้องขนาดนั้นเนาะก็คือแค่บอกว่าเราอยากได้แบบไหนชอบแบบไหน แล้วก็บางคนก็ใส่แบบเหมือนซองแดงไว้ด้วย แล้วฉันตรงใจเธอปะ เอาจริงฉันไม่ได้ขอเธอตอนนั้นฉันเป็นฝั่งที่ถูก custom made order เป็นออเดอร์ที่ท่านแอปพูฟไม่ฉันใช่ไหม สงสัย อันนี้หยิบมาให้ดูนะคะเนี่ยว่านี่คือได้แดงของทางวัด จริงๆมาติดต่อตรงนี้ได้เลยแล้วบอกคุณลุง คือยี่ทูบ9 ดอกก็คือเหมือนเราไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าพระโพธิสัตว์ที่อยู่ในนี้ แต่ถ้าเรามาทำได้แดงอ่ะใช่ปะก็คือเขาจะมีทูบอีกเซตหนึ่งเหมือนกัน แล้วเขาก็อันนี้ไป เข้าไปข้างในแล้วก็ให้ลูกอม2 ลูกจบพิธี ใช่ ต่างๆบอกว่าไหนๆไหว้วัดเย่ไห่ชิงแล้วก็เลยจะพามาอีกวัดหนึ่งเลยเดินมาไม่ไกลเนาะ เดินมาประมาณ 500-600 เมตรเองก็คือข้ามแยกตรงมาเลยยาวๆเลยนะ ออกจากวัดมาเลี้ยวขวา แล้วก็ตรงข้ามมายาวๆ บนถนนชื่อว่าเตลกเอเยอร์ ชื่อหนูชื่ออะไรนะ เตลกเอเยอร์ เตลกเอเยอร์ ตรงนี้มี 3 วัด เดี๋ยวเราเข้าให้หมดเลย อ๋อเหรอ ทัวร์ทีเดียวแล้วก็ขึ้นรถไปกินไก่ทอด โอเคได้เลย ที่น่าสนใจก็คือถ้าเรามาวันธรรมดาเนี่ยในวัดเนี้ยนะชื่อวัดเตียนฮอกเคงเทมเพิลข้างในเข้าวัดไปแล้วเลี้ยวซ้ายมันจะมีร้านอาหารอยู่ ที่ อยู่ในวัดเลยเหรอ อาหารอร่อยอยู่เดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันว่าวันนี้เปิดไหม ตรงนี้เป็นร้านอาหารที่บอกว่าอยู่ติดกับวัดนะคะ วัดอยู่ทางขวามือเดินมานิดนึงก็คือเป็นร้านอาหารเลย เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของวัดเลยอะเชนโดก็คือเหมือนลอดช่องนะคะของบ้านเราสิงคโปร์เขาก็ไม่มีลอดช่องสิงคโปร์ไม่น่าไม่แน่ใจ เขาเปลี่ยนชื่อ เขาเปลี่ยนชื่อร้านเหรอ เปลี่ยนเป็นชื่อเลอชานคาเฟ่ คือเป็นเมนูที่กินง่ายๆนะคะทุกคนอาหารจานเดียว ชื่อเดิมเขาชื่อ Musical Box Museum โอเค เดี๋ยวไปอีกวัดใช่ไหมอ่ะ ใช่เดินมานิดเดียว โอเคไปต่อ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นย่านที่คึกคักช่วงเวลาที่แบบตอนเย็นๆนะกับตอนเที่ยงก็คือตอนเที่ยงเนี่ยจะเป็นร้านอาหารใช่ป่ะตัวนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเหมือนกันชื่อท่าช้าง อ๋อ เออ เขาพูดบ่อยมากร้านนี้ ก็มีร้านเครปใช่ป่ะ ที่เคยพามากินปะ ใช่ร้านที่เคยพามากิน แล้วก็มีร้านไวน์ อะ ร้าน ไร อะไร โฟ เงี้ย นะ French f o French Fro ข้างหน้ามี Amoy Hawker Center หรือ Food Center เลยมี 2 ชั้น ตอนนี้เราเดินผ่านมาใช่ป่ะจากวัดเทียนฮอกเคงนิดนึงก็จะเจอ Amoy Food Center เลี้ยวขวามาเลยปุ๊บหัวมุมเนี่ยก็คือจะเป็นวัดที่เล็กที่สุดในย่านนี้เลยชื่อว่าวัดเซียนจู้กงก็มีแค่นี้เลย1 บล็อกเล็กๆ นี่นะคะ ก็คือถ่ายข้างในไม่ได้ ก็คือข้างหน้าก็คือแทบจะข้างในอยู่แล้วเนาะ โอเค เราไหว้กันครบ3 วันแล้วเนาะ ใช่ป้ายต่อไปเราก็จะไปแวะชิมไก่ทอดร้านอาโนเดี๋ยวเราจะเรียกรถแท็กซี่เรียก Grab จากตรงนี้ Get enough sleep. I won't get enough sleep till you're with me. I know I hurt you, baby. Can't stand the thought of letting you down. It drives me crazy. I used to hide myself away in the night, looking for trouble. นั่งแกร็บออกมาสักพักแล้วก็มาถึงตึก City Plaza ที่เขาบอกว่าเป็นห้างของคนอินโดเนาะ ใช่ อยู่นอกเมืองออกมาเลย คือเมื่อกี้ระหว่างทางที่นั่งรถออกมาตึกมันก็จะเตี้ยลงเรื่อยๆเนาะ ตรงนี้เหมือนเป็นโซนที่เรียกได้ว่าเป็น residential area ไหม เป็น residential มากขึ้นแล้วก็คือตึกมันจะเป็นประมาณความสูงไม่สูงมากเหมือนแบบแก๊ง low rise condo ซะเยอะใช่ป่ะแล้วก็ยิ่งถ้าออกไปตะวันออกมากขึ้นไปอีกเนี่ยตึกมันจะเตี้ยลงเพราะว่ามันมีจำกัดความสูงไว้ เพราะว่าแถวเนี้ยมันใกล้สนามบินขึ้นถูกปะแล้วก็มีฐานทัพอากาศด้วยคือเครื่องบินลบขึ้นลงอย่างนี้เขาจะไม่ให้ตึกมันสูงมากทีนี้ตึกเนี้ยส่วนใหญ่คนอินโดมาใช่ไหมก็คือเป็นเหมือนแบบหางานแบบบริษัทจัดหางานเราจะเห็นเต็มไปหมดเลยหรือว่าส่งเงินกลับบ้านก็คือพูดง่ายๆแม่บ้านชาวอินโดก็คือมาหาจากตึกนี้ถ้าอยากหาแม่บ้านฟิลิปปินส์ไปอีกตึก ไปอีก นึ ตึ ง กนึงอยู่ที่ ใกล้สุดตรงนี้รถไฟฟ้าสายสีเขียว สถานีพายาเลบา อ๋อพญาเลบาเธอเคยพาฉันมา
ใช่ ตรงนี้ก็มีไหตี้เหล่านะ เอ้ย มี Beauty in the Pot ด้วย อ๋อตอนนี้ขึ้นมาชั้น 2 ใช่ เพราะว่านี่เห็นไหมว่าเขาจะเขียนไว้ที่อยู่ 0299 อันนี้ข้างล่างที่เขียนว่า 409286อ่ะ คือรหัสไปรษณีย์ของตึกนี้ ถ้าเราจะกดใน Grab อ่ะ ก็คือกดอันนี้ได้เลย แล้วมันจะขึ้นเลย นี้ตอนนี้เราจะหา 02-99 เราดูนี่เห็นปะ อันนี้ 02 85 ข้างๆ 84 84 ก็แปลว่าเราต้องไปทางนี้ ถูกปะ มันง่ายดีเนอะไม่ต้องไปถามแบบ information ที่ยุ่งยาก แล้วเราก็แค่ต้องหา 99 99 96 แล้วอ่ะ 97 เห็นปะ97 98 ถึงแล้วอานุ แล้วก็99ตึ้มนี่เห็นไหมร้านนี้คือเคาน์เตอร์อยู่ตรงนี้เลย สั่งข้างหน้า แล้วค่อยเข้าไปนั่งแล้วรับอาหารข้างใน โอเค แต่ ขนมปัง อันเนี้ยเขาจะบอกว่าเราไม่สามารถเลือกได้นะว่าแบบจะเอาชิ้นส่วนตรงไหน คือเขาให้รับเฉพาะแบบ Pay Now Pay La ซึ่งก็คือแอปที่บ้านเขาหรือเงินสดเท่านั้นอะไรเงี้ยบัตรไม่รับ ที่นี่เหรอสาขา ใช่ โอจี ปี 1984 โหตั้งแต่ก่อนพวกเราเกิดอีก เนี่ยเขามีเขียนไว้ว่า 6 สาขาเขาเปิดที่ไหนบ้าง คือมันคือรอบนอกหมดเลยอะของสิงคโปร์ คือไม่ได้อยู่ในใจกลางเมืองเลย แปลว่าจริงๆแล้วมันคือสำหรับโลโก้มาก อยากกินก็คือต้องออกนอกเมืองมาเนอะ ๆ ใช่ ถูมือนะจ๊ะ เรามีสั่งขนมปังเพิ่มมาด้วย ก็หอมอยู่นะ โอ้ มีกลิ่นเหมือนเบอร์เกอร์ปะขนมปังเบอร์เกอร์ปะ เนื้อนุ่มกว่า มีความหวานหน่อย อืม ๆ เนื้อมันแบบฟูดีมากเลยอ่ะเท็กซัสชิคเก้นก็จะกินกับบิสกิตเนาะ อืม อันนี้ก็กับขนมปัง ป๊อปอายก็เป็นบิสกิตปะ ใช่ ไก่ร้านนี้ถ้าเทียบกับคาแรคเตอร์ไก่ทอดร้านอื่นอ่ะเขาไม่ได้ชุบแป้งหนา ไม่อันนี้เราเพิ่งเรียนมา ว่า เขาเรียกว่าอันเนี้ยไม่ได้เป็นแบบ breading คือไม่ได้มีเกล็ดขนมปัง คือเป็นการซุปแบบ batter ก็คือเป็นแค่แป้ง อืม เธอต้องบอกสิว่าทำไมเธอรู้เรื่องไก่เยอะ เธอเอาเราเดี๋ยวให้ต่าง กินไปเล่าไปดีกว่าว่าจริงๆแล้วเธอทำอาชีพอะไร เธอมาเรียนอะไรที่สิงคโปร์ ก็คือเราอ่ะมาเรียน MBA ใช่ไหม แล้วเราก็สมัครงานบริษัทอาหาร บริษัทชื่อว่าคากิว ก็คือเขาทำหลายอย่างแหละ ตั้งแต่แบบเมล็ดพันธุ์ใช่ไหมที่เอามาทำเป็นอาหารให้สัตว์กิน ฟาร์มวัวทั้งไก่ แล้วก็ฟาร์มแซลมอนด้วย ฟู้ดอินกรีเดียนหรือวัตถุดิบอาหารอื่นๆ เช่นแบบน้ำมันพืช น้ำตาล สารให้ความหวาน ช็อกโกแลต แล้วหน้าที่ของเธอในบริษัทคืออะไรอ่ะจะเป็นคนขายไก่เหรอ ไม่ใช่เลย ทำอะไรอ่ะ เราไม่ได้เป็นทีมขาย เราเป็นทีมกลยุทธ์ ทีม strategy กลยุทธ์คืองัดกลยุทธ์อะไรเหรอ พอชื่อเป็นพูดภาษาไทยแล้วมันแบบ เหมือนเธอกำลังถือโล่ไปปกป้องบริษัทอ่ะ หลายๆคนคงเคยได้ยินอาชีพคอนซัลท์ใช่ไหมคอนซัลแทนต์อะไรเงี้ย ก็คือเมื่อก่อนเราเป็นคอนซัลท์แหละ แต่ตอนนี้เราย้ายมาทำให้บริษัทเดียว ก็คือในคากิวเขามีทีม in-house แล้วก็กระจายตัวกันอยู่รอบ หลายๆประเทศ ๆหลายๆประเทศทีนี้เราก็เหมือนแบบแท็กกับทีมไก่และวัตถุดิบอาหารในภูมิภาค APAC ทุกคนรู้ป่าวว่ามันใช้เวลาสักพักหนึ่งสำหรับเพชรเลยนะ ที่จะพยายามทำความเข้าใจว่างานของต่างมันคืออะไร เหมือนคนก็จะถามว่าต่างเขาทำงานอะไรต่างเขาทำงานอะไรบางทีแบบ corporate strategy ใช่ป่ะที่เธอให้ฉันตอบแต่สุดท้ายเพชรก็เลยถูกมาตอบว่าคอนซัลท์ง่ายสุดละเข้าใจสุดละงั้นถามเธอบ้าง พอเธอได้เจอฉันเนี่ยฉันได้เปิดโลกอะไรใหม่ๆให้เธอบ้างไหม กินเนี่ยไม่เคยต้องคิดว่าแบบมากินมันจะต้องเล่าอะไรขนาดนี้แบบว่ามันกรอบยังไงนู่นนี่นั้นอะไรเงี้ยนอกนั้นก็คือถ่ายคลิปแบบเนี้ยมันก็คงเคอะเขินๆเหมือนกันนะแบบกลางร้านที่ทุกคนเขาก็นั่งกินกัน แล้วเราก็เอากล้องมาตั้ง แล้วเป็นไงตอนนี้รู้สึกอะไรไหม ตอนนี้ก็รู้สึก ชินแล้ว เดี๋ยวจะมีพาเราไปไหนอีกไหมอ่ะ วันนี้เหรอ วันนี้ไม่มีแล้วเนาะ วันนี้เดี๋ยวเราไปเจอเพื่อนๆ ใช่เราไปเจอเราจะออกไปไกลขึ้นอีก ถ้าเรานึกภาพแบบอยู่สิงคโปร์แล้วอยู่คอนโดวันนี้เราจะไปดูพาไปดู Landed House ในราคาเท่ากันกับห้องหนึ่งห้องนอนอ่ะเขาได้ทั้งหลังอันนี้พามาบ้านพี่ต้อมนะครับ เป็นที่ที่รู้จักกันจากฟิตเนส เรารู้จักกันด้วยคนละเหตุผลเราอ่ะลดน้ำหนัก
พี่เขาอ่ะจะเพิ่มน้ำหนักตอนนั้นผมไปรู้ได้ไงว่าพี่พูดภาษาไทยนะหรือเป็นคนไทยจำไม่ได้แล้วคุยกับเทรนเนอร์หรือเปล่าอ๋อมันมีเทรนเนอร์คนหนึ่งที่เขาเป็นคนไทยแล้วก็เห็นแบบเขายืนคุยกันภาษาไทยเราก็เลยแบบเดินเข้าไปถามว่าแบบพี่คนไทยเหรอครับสุดท้ายก็เลยแบบรู้จักกันนี่เจ้าของบ้านตัวจริงใช่ปะ น้องด็อบบี้ เราอยู่ย่านไหนกันนะเธอตรงนี้ เชรังกูลใช่ไหมเมื่อกี้คือนั่งมาก็คือหลับบนแกร็บเลยอะ ไกลมาก ดูดิ นี่คือได้แบบมีสนามหญ้าด้วย ใช่ก็คือให้น้องด็อบบี้ของเราเนี่ยวิ่งได้เลยใช่แต่อันนี้คือเดินทางต้องเป็นรถบัสใช่ไหมพี่คือมันต้องต่อเยอะหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ออกมาชานเมืองหน่อย แต่มันก็ดูสงบดีนะ แทนถ้าเราแพลนที่จะแบบ work from home ทำงานจากที่บ้านนี่คือแบบสุดๆอะชั้นเดียวปะแต่ว่าดูมันมีหลายห้องอะอันนี้คือห้องอะไรนะครับห้องด็อบบี้มีห้อง เชิญ เดียวด็อบบี้ พา มี ทัวร์ บ้านด้วยอ่ะ น่า เธ นี่ อเคยมาแล้วเธอเคยมาหลายรอบแล้วปะ ไม่เคยมาแค่ทีเดียว อ๋อ ที2 ทีเองนี่เพิ่งวันเกิดน้องไปเอง โอ้ย เพิ่งวันเกิดน้องไปเอง ด็อบบี้4 ขวบแล้ว นี่ ต่อไปห้องนอน ด็อบบี้นอนห้องหนึ่งแล้วบางทีก็มานอนอย่างนี้ดูสิ ด็อบบี้ พา ไปได้ ทั ทุ ว ก ร์ ที่ของบ้าน นะอันนี้คือเมื่อก่อนปล่อยเช่า เราไม่เคยเห็นข้างใน ตอนนี้ไม่มีคนเช่า เฮ้ยมันเข้าไปได้อีก ดูดิ ฉันยอมย้ายกลับมาก็ได้ นี่ห้องน้ำ ฉันยอมก็ได้ถ้าเธอจะย้ายกลับมา ส่วนอันนี้คือห้องนอนน่ะ อ้าวเปิด ก็คือห้องที่สิงคโปร์อ่ะมันจะไม่ได้แบบแต่งอะไรเวอร์วังเหมือนที่เมืองไทยอ่ะก็เรียบๆมีเตียงแล้วมีตู้ แต่ว่ามันไม่อัดนะ คือเพดานมันสูง ใช่แล้วเขาก็ยังมีอันนี้อยู่ มี นะ พัดลม ส่วนแอร์เนี่ยเราเห็นแบบมันเหลืองๆหรืออะไรเงี้ยแต่เขาเซอร์วิสกันทุก3 เดือนอยู่ในสัญญาเช่าเวลาเราไปเช่าบ้านอ่ะมันต้องเขียนว่ามันจะถามหาเลยว่าเราอ่ะจ้างบริษัทไหนมาเซอร์วิสขอดูใบเสร็จ ไหน เนี่ยหมดนี้เลย อุ้ยเธอเราต้องทำแบบนี้บ้างอ่ะ ถ้าอยากสโนว์บอร์ดก็เขาไม่ยอมเข้ากล้องอ่ะแต่ว่าเนี่ยคือพี่คนนี้น่ะ ให้เห็นแค่ครึ่งหน้าก็พอนะคะ นี่เห็นหลังจักตอนนี้อยู่ที่ไหนกันคะไกด์ อยู่ที่ McRitchie Reservoir นะครับก็คือเป็นแบบอ่างเก็บน้ำ McRitchie เรามาครั้งแรกกับเพื่อนๆตอนที่เราเรียนปอโทใช่ปะเดินแค่รอบเล็กนะรอบเล็กที่เป็นแบบอ่างเก็บน้ำรอบเล็ก11 โลตรงนี้ก็คือเขาจะมีแบบมาทำกิจกรรมแบบบางคนก็มาเดินบางคนมาวิ่ง แล้วก็มีคายักลองเดินดูกันว่ามีอะไรบ้างนะจ๊ะ Let's go ทางนี้อ้าว หรือนักท่องเที่ยวมันไม่ค่อยมาเพราะว่ามันไม่มีรถ MRT มาถึง ก็ต้อง Grab มาเนอะ มันต้องนั่งรถบัสแต่จริงๆแล้วอ่ะมันห่างจากออชาร์ดแค่ประมาณแบบ 5-6 โลเองอะแต่ว่ามีแบบธรรมชาติขนาด วิ นี้ วมันแบบเปลี่ยนไปเลยนะ อารมณ์นี้คืออ่างเก็บน้ำที่อ่างแก้วเชียงใหม่อะทุกคนคิดภาพตามออกไหมข้างหลังนี้เหมือนมอชอเลยนะ นี่ เฮ้ยอันนี้ดีมากเลยอ่ะเธอ Won't you come up here to my altitude? To my มากเลยอ่ะ อ่ะแพนไหม น้องๆพรีวิเซ่ที่โครเอเชียเลยนะจ๊ะบอกก่อน I always liked you. I wanna share this view. I wanna share this view. Coming down. นี่เคยพาสาวมาเดินสวนนี้ปะเนี่ย เคย ใคร We're sorry, the number you have dialed is not in service at this time. บูมกับฟ้า ปุ้มจะได้ดูคลิปนี้ไหมอ่ะ น่าจะได้ดูแหละ บูมกับฟ้าคราวที่แล้วที่มาพวกเธออะไม่ยอมใส่รองเท้ามาดี ก็คือเดินไปแล้วก็แบบสักพักเริ่มบ่นพาแบบมาถึงทางออกเลยอะก็ เราพาเพื่อนเธอมาเดินกี่โลเนี่ย ๆ ก็เดินไปทรีท็อปเลย โอ้โห เออ ช่างดวงดีจริง ๆ ว่าถึงปั๊บฝนก็ตกใหม่ปุ๊บ ตกหนักแบบ เราว่าเสน่ห์หรือที่เราชอบของที่เนี่ยคือมันเราเห็นมันเป็นอ่างเก็บน้ำใช่ป่ะ แต่ถ้าเดินไปสักพักหนึ่งอ่ะมันจะเป็นบอร์ดวอล์กก็คือเป็นเหมือนแบบทางสะพานไม้ที่เดินไปริมน้ำเลยแล้วถ้าใครมาช่วงเช้าๆอ่ะคือพระอาทิตย์ขึ้นแล้วมันก็จะแบบถ้าฟ้าใสๆใช่ป่ะมันก็จะสะท้อนแบบแสงสีอารามขึ้นมาแล้วก็เข้าไปข้างในก็จะแบบมีเทรลให้เดินขึ้นไปทรีท็อปที่เป็นสะพาน เพชรเคยเห็นรูป Tree Top Walk แล้วก็ที่นี่อ่ะยุงน้อยกว่าเมืองไทย เพราะว่าสิงคโปร์มีโรงงานผลิตยุง เพื่อไปทำให้ยุงไป
เป็นหมัน เหมือนเขาผลิตยุงที่เป็นหมันใช่ปะ ให้ไปผสมพันธุ์ ผสมพันธุ์แล้วให้มันเป็นหมันใช่ไหม อะไรประมาณเนี้ยยุงก็เลยไม่ได้แบบขยายพันธุ์ต่อ แล้วก็อีกอันนึงคือถ้าเกิดสมมติว่าตึกไหนมีคนแบบเป็นไข้เลือดออกเยอะๆอะแล้วแบบไปโรงพยาบาลแล้วบอกว่าอยู่ย่านเนี้ยรัฐบาลจะมาตรวจแล้วก็มาแบบเปิดดูทุกบ้าน ถ้าใครมีลูกออสอยู่ในกระถางต้นไม้โดนปรับ ลูกน้ำยุงลาย ลูกออสไม่มันกบเลยวะ คิดเป็นตัวจำไม่ได้ว่าตัวเท่าไหร่แต่ว่า แพงอยู่เธอเคยพูดว่าแพงอยู่ แพง ก็เจ็บหนักอยู่นะมาร้านไอติมที่ชอบที่สุดเบิร์ดออฟพาราไดซ์บอกให้ทุกคนมากิน แล้วก็ยังต้องมากินเองอีก ก็จะเป็นเจลาโต้นะคะที่รสชาติเขาจะเหมือนมีความเอิร์ธฟลอรัล ใช่ แล้วเป็นเจลาโต้ที่ปั้นเป็นลูกด้วยนะปกติเจลาโต้แต่ปั่นๆ เขาให้คำนิยามตัวเองว่าโบทานิก้าเจลาโต ใช่หอมโคนมากแล้วก็เหมือนได้กลิ่นโรสแมรี่ลาเวนเดอร์ซัมติงมีหลายสาขาที่เจเวลก็มีเนาะ มีหลายสาขามากในเมืองก็มี ไปตรงนั้นเลย ตอนนี้เราอยู่ตรงจูเชียตนะครับออกมาทางอีส แบ่งหรือไม่แบ่งอะ แบ่ง แบ่งเหรอเอาแบ่งก็แบ่งวะ หรือจะไม่แบ่ง จริงๆก็ไม่แบ่งก็ได้นะ ไม่แบ่งก็ได้ มาแล้ว ซีซอสโฮจิชะโรสเต็ดเซซามิ ของเราเป็นแมคคาเดเมียบัตเตอร์ฟลายพีแล้วก็มีพันดันโคโคนัทคาราเมล อร่อยที่สุดอันนี้จะเป็นชื่อรสชาติของทางร้านนะคือเขาก็จะบอกว่าโทนแต่ละรสชาติเราไปทางไหนถ้าอยากกินที่มันมีความดอกไม้ฟลอรัลมากที่สุดก็คือจะเป็นไวท์เชอร์เซนติมัมนะคะถ้าอยากได้ความสมุนไพรเฮิร์บนี่ก็จะพวกมิ้นท์ใบเตยเออร์เกรย์โกโก้หรือกลิ่นเป็นถั่วมีความเอิร์ธตี้ก็เหมือนซีซอสโฮจิชะที่เฮดสักมีความสไปซ์ก็จะเป็นมัสซาร่าเลือกเอาได้เลย หมดเร็วมาก แค่คือคนเดียว4 ลูกบริเวณเนี้ยที่เราอยู่ที่ก็คือย่านจูเชียตเนาะ ใช่จูเชียตกาตง จูเชียต ก็จะเป็นแบบช็อปเฮาส์เหมือนไปเดินเมืองเก่าภูเก็ต ภูเก็ตใช่ แล้วก็ตรงนี้มีร้านหมาแมวเยอะมาก เยอะจริงๆเมื่อกี้เราแอบไปดูโรงแรมหมามานึงน่ารักมากคือแกรนด์มากดีกว่าโรงแรมคนอีกอ่ะแต่ตอนนี้เธอพาเรามาดูร้านขายน้องหมาใช่ไหม ใช่ อันนี้คือมีหลายพันเลยนะ มีชิสุชิบะปอม ชิบะป๊อปมัลติพูฉันอยากได้มัลติพู นี่คือราคา 4,800 คูณ 120,000 ชิสุ1 ตัวนะที่ไทยอ่ะแต่แบบ อันนี้120,000 อันนี้เกือบ150,000 นี่คือราคาน้องหมาที่ ใช่ สิงคโปร์เธอแล้วถ้าเราอยากเลี้ยงหมาที่เนี่ยเราต้องคืออันนี้คือค่าตัวน้องใช่ไหมเราต้องมีค่าไลเซนส์หรือมีอะไรอีกปะ ลายเส้นเรารู้สึกว่าอาจจะไม่ต้องมีแล้วนะ แต่ว่ามันต้องพาไปทำแบบ ประกัน ต้องเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนฝังชิปด้วยมั้ง น่าจะต้อง ไม ฝัง โคร ชิป ชิปใช่ เออ ปาเข้าไปดูกัน ป่ะน่ารักเนาะ Oh my god a parent Yeah, why he's so considered creep. Yeah, that's why he's considered more expensive because his other 2 siblings were more green. Look more like. I can show you the. he is so small and light He's very small now. He hasn't gone for his second vaccination. Ah. So his second vaccination will be next week Wednesday. Then he'll be the vet will come here and the vet will do a vet. เท่าไหร่นะ ตัวนี้เหรอ 145,000 บาท ผู้ชายนะคะวันนี้ เพราะว่าสีนี้หายากหน่อย น้องๆน่ารักมากอะเธอ แต่ราคาแรงมากตุบใครชอบน้องหมาก็มาเดินเล่นย่านนี้ได้นะคะจูเชียนก็คือร้านหมาร้านแมวเต็มไปหมด A few moments later. เราอยู่ที่ไหนกันแล้วจ๊ะตอนนี้ อยู่ที่เอสพลานาดมอลล์ ไม่ใช่เอสพนาดรัชดา ไม่ใช่ แล้วเรามาที่นี่กันทำไมจ๊ะ เราจะมาเยี่ยมชมรูฟท็อปเป็นอีกสถานที่ที่เราเห็นคนมาแบบเดทกันอะไรเงี้ย เราถ่ายพารานอมอลไม่ใช่พานอรามาคือถ้าไปยืนตรงนู้นน่ะ มันเห็นตั้งแต่กระเช้าไม่ใช่กระเช้าสิเขาเรียกว่าอะไรอะ ชิงช้าสวรรค์ สิงคโปร์ฟลายวิวมารีนาเบย์แซนด์แล้วก็โซนออฟฟิศ อ่า เออ
ไหนอีกด้านหนึ่งเนาะ ใช่นี่คืออีกด้านหนึ่งฝั่งเนี้ยมันจะเห็นเป็นโรงแรมแต่ที่โรงแรมอยู่ตรงเนี้ยช่วงที่เขาแข่ง F1 อ่ะคือแพงหมดเลยเพราะข้างล่างข้างหน้าตรงเนี้ย ก็ คือที่รถวิ่งผ่าน ได้ นี่ PTA ไม่เอา เห็นปะว่ามันจะวิ่งจากตรงนู้น อืม วิ่งผ่านมาอย่างนี้เลย โอ้ก็คือเห็นตรงนี้ชัดๆเลย ใช่ก็คือเนี่ยเลี้ยวขวาโค้งขวาเนี่ย คือเราเห็นคนขึ้นมาบนนี้ แต่เราไม่รู้ว่าเขาแอบขึ้นมาหรือเปล่าหรือว่าแบบมันปิดหรืออะไรยังไงอะแต่ตอนที่อยู่ฝั่งนู้นมองมาฝั่งเนี้ยคือเห็นคนเป็นกระจุกเลยแล้วก็หัวโผล่พอมันเริ่มแข่งปุ๊บก็คือโผล่กันขึ้นมาหมดเลย และนี่ก็เป็นทริปวีคเอนง่ายๆที่สิงคโปร์นะที่เราให้ตังเนี่ยพาเราเที่ยวก็ขอบคุณออเดอร์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่ส่งตังมาให้นะคะขอบคุณที่ออเดอร์ของเพจได้รับการแอปพรูฟทริปนี้ก็ได้กลับมาขอบคุณที่วัดแล้วก็คอมพลีทนะคะแล้วก็ขอบคุณเธอที่พาเที่ยวเรารู้สึกว่าสิงคโปร์อ่ะหลายๆคนอาจจะบอกว่าโอ้ยมันก็มีที่เที่ยวอยู่ประมาณนี้เนาะแต่ครั้งเนี้ยต่างก็ได้พาออกไปบริเวณโซนรอบนอกบ้างเนาะบริเวณที่เหมือนโลโก้เขาอยู่โลโก้เขาใช้ชีวิตได้ไปทำหลายอย่างเลยแค่แบบวัน2วันนี้เรารู้สึกว่ากิจกรรมเราจัดเต็มมากเลยส่วนหนึ่งเพราะว่ารถไม่ติดเนาะ รถไม่ติดแล้วเราก็เรียก Grab กันทุกที่เลย ได้ไปดูบ้านพี่ต้อมโอ้บ้านเขา น้องหมาหลายตัวเลยวันนี้ บ้านเขาแบบว่าสวยอะน้องด็อบบี้เจ้าของบ้านคือแฮปปี้มากด็อบบี้เหมือนได้1ห้องนอนไปเลยมีแม็กริชชี่ ฝนตกนิดนึง ฝนตกแต่ว่ามันก็แบบบรรยากาศก็ดีไปอีกแบบหนึ่งเนาะ คือใครจะไปคิดว่าห่างจากออชาร์ดแค่ 4 5 โล กิโล 4-5 โลอย่างเงี้ยเขาก็ทำดีนะแบบทางเดินอย่างเงี้ย ใช่ มีน้องลิงเต็มไปหมดเลย ได้กิน Bird of Paradise ได้กินเหยาๆได้ไปกินไก่อาโน อาโนนี่ก็โลโก้เหมือนกัน ใช่อาโนนี้ highly recommend เลยนะคะไม่เคยเจอใครไปรีวิวเลยเนาะเพราะมันต้องตั้งใจไปกินจริงๆเขาอยู่รอบนอกทั้งหมดเลย ขอบคุณน้องทอยและน้องแนนนะฮะที่แนะนำ ขอบคุณค่ะ เราไปดูน้องหมาน้องหมาไง ใช่น้องหมากิจกรรมก่อนสุดท้ายน้องหมาน่ารักมากเลยแต่ราคาแรงทะลุเพดานช็อกก็หวังว่าคลิปนี้ที่ต่างพาไปเที่ยวก็จะเป็นไอเดียกับเพื่อนๆได้ว่าเผื่อจะมาสิงคโปร์รอบที่2 3 4 5ไม่รู้จะทำอะไรลองเอาคลิปนี้ไปเป็นไอเดียดูนะคะและสุดท้ายนี้นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนมีแผนที่จะไปเที่ยวกำลังจะจองทริปก็อย่าลืมโหลดแอป trip.com มาใช้แบบเพจนะคะอย่างทริปนี้เนี่ยเพจจองทั้งตั๋วเครื่องบินแล้วก็ที่พักเลยเรียกได้เลยว่าแอป trip.com เนี่ยเขาครบจบที่เดียวจริงๆและยิ่งตอนนี้เขามีแคมเปญเปิดสัมผัสเที่ยว6กับ6มหาคุ้มที่แอป trip.com ไปกันครับอย่าลืมไปใช้กันนะคะ คลิปนี้พวกเราก็ขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกด subscribe พวกเราถึง 300,000 ซับด้วยนะคะถ้ามีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้เลยเดี๋ยวเพจไปตอบค่ะวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย